เฮ้ยเพื่อนมองทางนี้การกระจายตัวของแสงขาวนะครับแสงขาวที่เราเห็นจากดวงอาทิตย์หรือว่าหลอดไฟนั้นๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่แสงชนิดเดียวนะครับแต่เป็นการรวมตัวของแสงหลายสีหรือหลายความยาวคลื่นเข้าด้วยกันนะครับเมื่อแสงขาวที่ผ่านเข้าสู่ตัวกลางโปร่งใสหรือปริซึมแก้วหรือหยดน้ำในอากาศจะเห็นว่ามันถูกแยกมาเป็นสีต่างๆตามที่เรียกกันว่าเป็นแถบสีรุ้งนะครับเช่นสีฟ้าสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับ